วิธีขอวีซ่าอังกฤษ UK อัปเดตล่าสุดท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนก่อนอื่นค้น Google คำว่า VFS UK Thailand แล้วก็ตรงนี้นะ UK Visa Application Center เพราะว่าจะต้องยื่นกับศูนย์นี้ VFS Global พอกดเข้ามาปุ๊บเราต้องไปที่หน้าแรกก่อนก็ทางมุมขวาบนก็มีให้เลือกภาษาไทยด้วยก็แล้วแต่สะดวกนะก็คือเราก็เริ่มต้นด้วยเมนูนี้เลยเพราะว่ามันเยอะลายตาเราต้องโฟกัสยื่นคำร้องขอวีซ่าเริ่มที่นี่ต้องโฟกัสคำว่ายื่นคำร้องขอวีซ่าเริ่มที่นี่กดไปเลยเดี๋ยวจะสรุปเป็นขั้นตอนก่อนแล้วก็ค่อยไปเจาะทีละขั้นอีกทีนึงภาพรวมต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้เขาจะให้ไปกรอกในเว็บของสถานทูตแล้วเขาจะไม่มีรายละเอียดอะไรมากในนี้เลยฉะนั้นให้ฟังในส่วนที่ออฟจะพูดต่อไปนี้ค้นหาประเภทวีซ่าของท่านขั้นตอนที่1ลิงก์นี้สีส้มนี้ก็คือจะลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ของทางการของ UK เป็นการกรอกใบสมัครขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ก็เราจะต้องกรอกใบสมัครแล้วก็จ่ายค่าวีซ่าก็คือกรอกไปแล้วจ่ายค่าวีซ่าไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะแล้วหลังจากนั้นก็คือจะมีให้ดาวน์โหลดใบสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดเช็คลิสต์ซึ่งก็เป็นเช็คลิสต์สั้นๆนะคร่าวๆว่าเอกสารอะไรที่ต้องยื่นแล้วก็จะมีลิงก์ต่อไปอีกว่าจะต้องนัดหมายวันที่จะเข้าไปเก็บลายนิ้วมือ biometrics ซึ่งตรงนั้นจะมีวันนัดหมายให้เลือกแบบฟรีกับไม่ฟรีแล้วก็ถ้าเกิดใครมีค่าใช้จ่ายเสริมก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเสริมอีกรอบนึงเป็นการจ่ายออนไลน์รอบที่2พอเรานัดหมายอะไรไปหมดปุ๊บโอเคก็คือไปถึงวันนัดก็ไปยื่นเอกสารขอวีซ่าแล้วก็หลังจากที่ผลวีซ่าออกแล้วก็คือไปรับเล่มคืนหรือให้ทางศูนย์รับยื่นเนี่ยส่งไปรษณีย์มาให้อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มจากการกรอกใบสมัครก่อนก็คือจิ้มตรงนี้เลยลิงก์สีส้มตรงนี้แล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้เขาจะให้เราเช็คก่อนว่าเราจะต้องขอวีซ่า UK ไหมซึ่งต้องขออยู่แล้วก็คือไปตามขั้นตอนตรงนี้หรือเอามีลิงก์ตรงอยู่เลยใครขี้เกียจแบบว่าไปกดตามขั้นตอนก็หาไม่เจออะไรก็เนี่ยเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้คือเข้าหน้านี้โดยตรงก็เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเช็คค่าธรรมเนียมวีซ่าที่เราต้องจ่ายหลังจากกรอกใบสมัครเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ซึ่งพวกนี้ได้เลือกไว้หมดแล้วเลือกออปชันไว้หมดแล้วซึ่งกันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่งค่าวีซ่าจะเปลี่ยนไปอยู่ตลอดนะไม่ใช่ว่าจะต้องเอาตัวเลขนี้นะจะเปลี่ยนไปอยู่ตลอดโอเคเดี๋ยวจะไปตามขั้นตอนตรงนี้กดปุ่ม start now เพราะว่าบางทีถ้าลิงก์ตรงเข้าใบสมัครที่ออฟให้ไปเกิดเขาเปลี่ยนลิงก์อะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถมากดตามขั้นตอนในนี้ได้ก็คือไปตามสเต็ปในนี้เลยอันนี้ออฟก็ได้เลือกไปหมดแล้วเขาก็บอกว่าจะต้องขอวีซ่าในการที่จะมา UK ก็คือจะต้องสมัคร Standard Visitor Visa ทางท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนก็เหมือนกันก็คือจะอยู่ได้6เดือนไม่ว่าเราจะขอแค่7วันหรือเราจะขอ3เดือนก็จะอยู่ได้6เดือนฉะนั้นแนะนำเลยขอน้อยๆก่อนสัก15วันก็พอเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเรื่องการเงินด้วยขอจำนวนวันเยอะก็ต้องการเงินก็ต้องเยอะตามฉะนั้นเอาแค่น้อยๆเพราะยังไงมันก็จะได้6เดือนอยู่แล้วอันนี้คือออฟได้เลือกออปชันไว้ตามนี้ไปหมดแล้วไงก็จะมาเจอหน้านี้คือไม่ว่าเราจะเลือกว่าจะเยี่ยมเยียนหรือไม่เยี่ยมเยียนก็ตามจะ yes หรือ no มันก็จะขึ้นมาว่าเราจะต้องขอวีซ่าเอาจิ้มคำว่า Standard Visitor Visa เมื่อกี้ปุ๊บก็จะมาหน้านี้ให้เลื่อนมาหาหัวข้อนี้เลย if you have to apply for a standard visitor visa ไอ้ลิงก์สีม่วงเนี่ย apply ตรงเนี้ยแล้วก็จิ้มไปหน้าถัดมาก็เลื่อนมาจนเจอคำว่า apply online แล้วก็ปุ่มสีเขียวตรงนี้กดไปสุดท้ายแล้วจะเด้งมาเจอหน้านี้อันเดียวเลยกับลิงก์ตรงที่ออฟบอกเอาไว้ก็ให้เลือกภาษาก่อนก็จะเป็นอังกฤษก็ได้หรือนี่ภาษาไทยก็มีใบสมัครก็มีภาษาไทยให้เราดูด้วยเลือกภาษาไทยแล้วก็กดไปเลย next แล้วก็ตรงนี้แสดงคำถามเป็นภาษาไทยและอังกฤษแล้วก็ไปแล้วก็สถานที่ของท่านก็คือ Thailand พิมพ์ไปแล้วก็ตรงนี้ก็ติ๊กอันนี้ไปเลยก็คือเลือกสถานที่ในของไทยนี่ไงที่เราจะต้องไปเก็บลายนิ้วมือแล้วก็หน้านี้ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยไอ้เรื่องตรวจอันเนี้ยวัณโรคไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าไม่ใช่กรณีของเราแล้วกันนะก็ไม่ต้องสนใจก็เลื่อนไปวิธียื่นคำร้องเลื่อนไปข้างล่างเลยเนี่ยหา Start Now เลยตรงเนี้ยเราจะต้องใส่อีเมลและรหัสผ่านของเรานะซึ่งสำคัญมากๆพอผ่านขั้นตอนนี้ก็คือจะมีอีเมลส่งไปก็คือเป็นลิงก์ที่จะเข้ามากรอกในใบสมัครเพราะเขาจะไม่มีการให้ล็อกอิน ID เสร็จแล้วก็มากรอกต่อหรืออะไรก็คือต้องจิ้มผ่านลิงก์หรือว่าต้องบุ๊กมาร์กไอ้ลิงก์ตรงนี้เอาไว้ก็เอาเป็นว่าตรงนี้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งพาสเวิร์ดก็คือต้องมีภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรอักขระอย่างเช่นตัวสี่เหลี่ยมตั้ง user กับรหัสผ่านเสร็จแล้วปุ๊บก็กดบันทึกและดำเนินการต่อ
ไปตามขั้นตอนอีเมลนี้ก็เป็นของยูไงก็ไปต่อแล้วก็คุณมีอีเมลอื่นไหมไม่แล้วก็เบอร์โทรใส่ไปแล้วก็ที่เหลือก็ติ๊กตามนี้เลยข้างล่างด้วยมีเบอร์อื่นไหมไม่นี่เอาอันแรกเลยฉันติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทั้งข้อความแล้วก็อันนี้ใส่ชื่อนามสกุลคือขั้นตอนนี้เอาพาสปอร์ตของเรามากางนะแล้วก็กรอกตามไปแล้วก็เรามีเคยเปลี่ยนชื่ออื่นหรือไม่นะทั้งชื่อทั้งนามสกุลถ้าใช่ก็ไปต่อเขาก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลเก่านี่ไงชื่ออื่นของท่านก็ถ้ามีก็ใส่ไปพอใส่แล้วชื่ออื่นของท่านมีอีกไหมไม่คือต้องแล้วแต่นะเรามีกี่รอบนะเลือกเพศด้วยชายหญิงหรือระบุไม่ได้แล้วก็อันนี้คือสถานภาพสมรสก็ตามนี้เลยเลือกไปโสดหรือแต่งหรือหย่าหรือแยกกันอยู่อะไรก็ว่ากันไปคือตรงนี้ต้องแล้วแต่เอกสารที่เรามีด้วยนะว่าเรามีใบทะเบียนสมรสหรือใบหย่าหรือไม่มีเลยหรือยังไงหน้านี้ก็กรอกที่อยู่คือเป็นที่ไหนก็ได้นะก็แนะนำเป็นที่อยู่ปัจจุบันอ่ะมันไม่ได้ต้องตามทะเบียนบ้านก็ได้เป็นที่อยู่ปัจจุบันเพราะว่าข้างล่างเขาก็บอกเลยเราจะใช้ที่อยู่นี้ในการติดต่อคุณใช่หรือไม่ใช่เขาก็ถามอีกว่าคุณอยู่ที่อยู่นี้มากี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีกี่เดือนกี่วันเป็นเจ้าของหรือเปล่า I own it หรือ I rent it ก็คือเป็นเช่าหรือเปล่าหรืออื่นๆถ้าอื่นๆก็จะต้องให้รายละเอียดด้วยก็เอาตามความจริงอันนี้กรอกหมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็สถานที่ออกพาสปอร์ตก็คือเมืองหรือจังหวัดที่เราไปทำอ่ะแล้วก็วันออกพาสปอร์ตก่อนแล้วก็วันหมดอายุอันนี้กรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนอันนี้หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็อันนี้เป็นประเทศก็คือไทยแลนด์หรือจะเป็นเมืองจังหวัดที่ออกบัตรประชาชนให้เราแล้วก็วันออกวันหมดอายุบัตรประชาชนอันนี้ country of nationality สัญชาติ country of birth ประเทศที่เกิดก็ Thailand แล้วก็สถานที่เกิดก็จังหวัดคือตามพาสปอร์ตของเราแล้วก็วันเกิดใส่ไปคุณได้ถือสัญชาติอื่นอยู่หรือเปล่าก็ไม่สถานภาพการทำงานถูกจ้างงานหรือเปล่าหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นนักเรียนหรือเกษียณหรืออะไรก็ติ๊กไปสมมุติว่าถูกจ้างงานปุ๊บไปต่อแล้วก็อันนี้ต้องใส่ชื่อบริษัทแล้วก็ที่อยู่ของนายจ้างตรงนี้ก็คือ country code เป็น66นะของประเทศไทยแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็วันที่เริ่มงานกับนายจ้างนี้คือใบสมัครมันก็ยาวนิดนึงใช่ไหมถ้าเรากรอกไม่เสร็จจะกลับมากรอกต่อทีหลังก็เลื่อนมาข้างล่างนะ return to this application later กลับไปที่คำร้องนี้ภายหลังปุ๊บพอกดมาจะได้ลิงก์นี้และลิงก์นี้เราจะต้องบุ๊กมาร์กเอาไว้หรือจดหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือไปดูในอีเมลเพราะว่ามันไม่มีให้เซฟไงถ้าไม่บันทึกเอาไว้ปุ๊บก็หายเลยนะฉะนั้นก็ต้องบุ๊กมาร์กเอาไว้แล้วก็กลับไปที่คำร้องของท่านถัดมาอันนี้จะต้องกรอกให้ตรงกับใบรับรองการทำงานตำแหน่งงานเงินเดือนหลังหักภาษีก็คือเอาเป็นว่าใบรับรองงานมาแบบไหนก็ตัวเลขตามนั้นไปแล้วก็ลักษณะงานรายได้และเงินออมของท่านก็มีรายได้อื่นไหมถ้าติ๊กก็จะต้องยังไงก็มาเลือกพวกนี้ว่าเป็นเบี้ยเลี้ยงหรือเงินจากครอบครัวบำนาญการลงทุนหรือรายได้อื่นก็มีก็ติ๊กไปถ้ามีหรือเงินออมมีเงินออมเท่าไหร่เป็นเงินปอนด์ได้อย่างเดียวก็ไปคำนวณเอาแล้วก็ถ้าไม่มีเลยก็ติ๊กอันนี้ส่วนนี้สำคัญมากนะเพื่อนๆฟังให้ดีค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านเราจะแยกกันแล้วระหว่างท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนเพราะว่าถ้าเป็นท่องเที่ยวเนี่ยเราส่งบัญชีธนาคารน่ะยอดคงเหลือล่าสุดมันเท่าไหร่ฉะนั้นเราไม่ควรจะเกินนะแล้วก็ถ้าเราออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดอยู่แล้วสำหรับท่องเที่ยวนะซึ่งค่าใช้จ่ายนี้เป็นค่าใช้จ่ายโดยประมาณรวมตั๋วเครื่องบินที่พักและค่าใช้จ่ายประจำวันฉะนั้นเราแน่นอนต้องไม่เกินเงินในบัญชีอันนี้แล้วแต่คนไปคิดกันเอาเองแล้วกันแต่ว่าควรจะไม่ปิ่มเกินไปเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยเขาเอามาคำนวณในการให้วีซ่าหรือเปล่าด้วยส่วนของเยี่ยมเยียนเนี่ยไม่ต้องกรอกเยอะเพราะว่ามีผู้เชิญออกให้อยู่แล้วถัดมาเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของท่านใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือนอันนี้ก็สำคัญเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆก็รวมถึงที่ใช้ดูแลผู้ติดตามคงหมายถึงคนที่บ้านนั่นแหละที่พักค่าเช่าเงินกู้และอื่นๆก็ส่งบัญชีธนาคารไปเท่าไหร่มันมีตัวยอดถอนออกคำนวณเอาจากตรงนั้นหรือถ้าเราเป็นคนจดบัญชีอยู่แล้วก็เอาตามที่เราจดแต่ไปเที่ยวแล้วกลับมาก็ควรจะต้องยังคงมีเงินเหลือในการดำรงชีพเพราะไม่งั้นเขาจะถามไอ้พวกนี้ไปทำไมใช่ไหมมีแต่
UK นี่แหละที่ถามเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยฉะนั้นก็คือควรจะกลับมาแล้วยังมีเงินคงเหลือในการดำรงชีพอยู่หลายเดือนก็จะดีที่สุดจะมีผู้ช่วยออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ท่านหรือไม่อันนี้ก็แยกกันแล้วถ้าท่องเที่ยวก็คือไม่พวกเราออกเองแต่ถ้าเกิดเยี่ยมเยียนก็คือใช่สมมุติเราตอบว่าใช่นะก็คือใครเป็นคนออกให้ใครบางคนที่ฉันรู้จักเช่นครอบครัวหรือเพื่อนก็ถ้าไปเยี่ยมแฟนก็ถือว่าเป็นเพื่อนไงก็ติ๊กอันนี้หรือถ้ามีครอบครัวอยู่ที่อังกฤษก็ติ๊กอันนี้หรือคนอื่นใครออกให้ก็ใส่ไปเนี่ยใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่ของผู้เชิญตรงข้างล่างเขาถามว่าเขาจะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้ต้องสัมพันธ์กับแบงก์สเตทเมนต์ของผู้เชิญที่ส่งมาด้วยนะก็แนะนำว่าผู้เชิญเนี่ยควรจะมีเงินจริงๆต้องแล้วแต่ละคนนะอันนี้แค่เป็นตัวอย่างเฉยๆก็ประมาณ 7,000 ขึ้นไป 7,000 ปอนด์ตัวเลขนี้จะกรอกเท่าไหร่ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันนะแล้วแต่ละคนแล้วกันก็คือเอา 3,000 บาทเนี่ยคูณจำนวนวันที่ไปแล้วก็บวกค่าเครื่องบินสักประมาณ 40,000 แล้วก็ค่อยไปคิดเป็นเงินปอนด์เงินบาทก็ได้ก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ทำไมเขาถึงออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ก็บรรยายกันไปตามที่เราได้เขียนจดหมายแนะนำตัวไว้ถัดมาจะมีบุคคลอื่นที่จะช่วยออกอีกหรือไม่อันนี้ก็ถามวันเดินทางแล้วก็เลยที่แนะนำไปตอนแรกว่าประมาณ15วันเนี่ยแหละกำลังดีเพราะว่าถ้าจำนวนวันเยอะก็จะส่งผลถึงตัวเลขค่าใช้จ่ายที่จะต้องกรอกตามที่บอกก่อนหน้านี้ด้วยไงใช่ไหมฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปแค่7วันหรือจะไป3เดือนก็สุดท้ายถ้าได้วีซ่าก็จะได้6เดือนเหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ภาษาไหนที่จะให้ใช้ในการติดต่อก็ English ไปละกันเหตุผลในการเดินทางไปอังกฤษคืออะไรก็ท่องเที่ยวกับเยี่ยมเยียนเอานี้เลยนะเนี่ยเพราะว่าอันนี้รวมถึงการไปเยี่ยมครอบครัวและเพื่อนด้วยก็เป็นทัวริซึมนี่แหละมันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะถ้าดูในนี้แล้วก็เหตุผลหลักนี่ไงถามละแยกกันละถ้าท่องเที่ยวก็ทัวริสต์ถ้าเยี่ยมเยียนก็ visiting family ถ้าเยี่ยมแฟนก็ visiting friends ตรงนี้เขาก็ให้บรรยายละถ้าท่องเที่ยวก็ประมาณว่าแรงจูงใจที่ทำให้อยากไปเที่ยวหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างในอังกฤษแล้วก็กลับมาจะทำอะไรต่อส่วนของเยี่ยมเยียนก็รู้จักกับผู้เชิญได้ยังไงเป็นอะไรกันเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นแฟนรู้จักกันได้ยังไงแล้วก็เขาจะเชิญไปทำอะไรบ้างทำไมเขาถึงอยากจะเชิญประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาทำอะไรต่อแล้วก็มีบุคคลอื่นที่ต้องพึ่งพาทางการเงินของเราหรือไม่อย่าลืมว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนในการคำนวณเรื่องของค่าใช้จ่ายของเราด้วยเช่นเดียวกันก็อย่างเช่นว่าเด็กอายุต่ำกว่า18เด็กอายุมากกว่า18แต่ว่ายังพักอยู่กับเราหรือเด็กที่ท่านต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาหรือญาติสูงอายุมีหรือไม่มีสมมุติว่ามีก็จะต้องกรอกตรงส่วนนี้ไปชื่อนามสกุลวันเกิดแล้วก็อยู่กับท่านหรือไม่ถ้าจะไปอังกฤษด้วยกันหรือไม่โอเคมีคนอื่นที่พึ่งพาเราอีกหรือไม่อันนี้นี่ต้องแล้วแต่นะแต่ละคนมีคนที่ต้องพึ่งพาทางด้านการเงินสักเท่าไหร่อันนี้ต้องกรอกข้อมูลของพ่อกับแม่ของเราซึ่งบางคนก็อาจจะอายุเยอะแล้วพ่อกับแม่ท่านอาจจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ก็ต้องกรอกนะเพราะว่าเขาบังคับไงตรงนี้เลือกเป็นมารดาไปปุ๊บก็ชื่อนามสกุลวันเกิดซึ่งตรงวันเกิดเนี่ยถ้าไม่รู้ก็ประมาณปีเอาเสร็จแล้วก็ตรงนี้เป็นวันที่1เดือน1ไปก็ได้ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีวันเกิดหรือไม่ชัวร์เรื่องวันเกิดแล้วก็ทำซ้ำในกรณีของคุณพ่อแล้วก็ไปต่อแล้วก็มีครอบครัวของเราที่อยู่ในอังกฤษหรือไม่เนี่ยก็ตามนี้สมมุติว่าไม่แล้วก็เดินทางกับบุคคลอื่นหรือไม่ก็ไปคนเดียวก็คือไม่ท่านจะเดินทางกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คู่ชีวิตหรือผู้ติดตามของท่านหรือไม่แล้วก็ที่พักท่านได้เตรียมการเรื่องที่พักแล้วหรือยังถ้าเราไม่ล่ะไปต่อปุ๊บก็จะต้องให้รายละเอียดด้วยว่าถ้ามันยังไม่ได้เตรียมแล้วยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยี่ยมเยียนเขาก็จะให้กรอกชื่อที่อยู่ของผู้เชิญอีกเหมือนเดิมเคยไปอังกฤษในช่วง10 ปีที่ผ่านมาหรือไม่ถ้าใช่ปุ๊บก็ให้รายละเอียดว่าไปกี่รอบนะสมมุติว่าไม่ก็คือขอวีซ่าครั้งแรกเลยแล้วเราเคยไปประเทศพวกนี้ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาหรือไม่ออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์อเมริกาสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็พวกเขตเชงเก้นทั้งหลายเคยหรือไม่เคยสมมุติว่าไม่เคยถ้าเราเคยล่ะก็เดี๋ยวเขาให้กรอกอีกก็ถ้าเคยก็ใส่ไปเพราะว่าจะได้มีโอกาสผ่านวีซ่ามากขึ้นคุณได้เคยไปประเทศอื่นๆอีกในช่วง10 ปีที่ผ่านมาหรือไม่สมมุติว่าไม่แล้วกันคุณเคยอย่างเนี้ยถูกปฏิเสธวีซ่าอังกฤษหรือประเทศอื่นๆหรือไม่แล้วก็อื่นๆก็อ่านเอาดูถ้าเกิดใช่ขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ให้กรอก
สมมุติว่าเราเคยถูกปฏิเสธใช่ไหมเคยถูกปฏิเสธวีซ่าหรืออื่นๆก็ดูเอานะสมมุติว่าเคยถูกปฏิเสธวีซ่าปุ๊บนี่จากประเทศอะไรแล้วก็เดือนปีอะไรแล้วก็ให้รายละเอียดด้วยอันนี้คือหน้าสุดท้ายแล้วข้อมูลเพิ่มเติมหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เขาก็ให้เรากรอกบรรยายแต่ว่ามันจำกัดแค่500ตัวอักษรตอนนี้ถ้ามีอะไรจะใส่เพิ่มอีกก็ใส่ไปได้ 1,000 ตัวอักษรก็แนะนำว่าให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมตามจดหมายแนะนำตัวที่เราทำมานั่นแหละเพราะว่าอันนี้คือโอกาสที่จะทำให้เขาได้เข้าใจในสถานภาพของเรามากขึ้นไงหน้าถัดมาคือสรุปแล้วจากคำตอบที่เราได้กรอกมาซึ่งถ้าเกิดต้องการแก้ไขตรงไหนก็มีนี่เลยแก้ไขคำตอบตรงนี้ให้เลื่อนมาข้างล่างสุดตรงนี้ดำเนินการต่อแล้วก็อันนี้เอกสารจำเป็นเราก็ติ๊กไปเนี่ยพาสปอร์ตตรงนี้แล้วก็เอกสารอื่นเอกสารเรื่องของการเงินติ๊กไปเอกสารที่สนับสนุนเราหมายถึงว่าของสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเราก็ติ๊กไปหมายถึงกรณีเยี่ยมเยียนนะถ้าท่องเที่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องของสถานภาพความสัมพันธ์กับสปอนเซอร์อันนี้เกี่ยวกับสปอนเซอร์นั่นแหละก็ติ๊กไปก็ถ้าเยี่ยมเยียนก็ติ๊กหมดตรงนี้เลยถ้าท่องเที่ยวก็คือไม่แน่ใจมันขึ้นเหมือนอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะเลือกเป็นเยี่ยมเยียนมาแต่การเงินน่าจะเหมือนกันแล้วก็อื่นๆก็อ่านดูก่อนเสร็จแล้วก็ติ๊กไปแล้วก็บันทึกแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างแล้วก็ติ๊กอีกแล้วก็แถลงการถ้าอายุเกิน18ก็เลือกอันนี้เลยถ้าน้อยกว่า18ก็ติ๊กอันนี้คือแล้วแต่กรณีแล้วก็ทบทวนคำตอบที่เมื่อกี้ตอบไปแล้วก็อันนี้ให้เลือกว่าจะเอาวีซ่านานเท่าไหร่ก็ต้องเป็น6เดือนอยู่แล้วถ้าเราขอใหม่นะแต่ถ้าเราเคยไปมาแล้วเราต้องการจะเลือกเป็นมากกว่า6เดือน2ปี5ปี10ปีก็เลือกไปเพราะว่าค่าวีซ่ามันก็จะคูณไปใช่ไหม2ปีก็คือ6เดือนคูณ4ก็ค่าวีซ่าก็ประมาณนั้นแหละนี่คือหน้าสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะต้องจ่ายค่าวีซ่าซึ่งก็จะโชว์ขึ้นมาว่าค่าวีซ่าที่เราต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างกดบันทึกและดำเนินการต่อปุ๊บดำเนินการไปที่ World Pay เนี่ยคือสุดท้ายละคือจ่ายค่าวีซ่าของสถานทูตก่อนก็มีตัวเลือกเหมือนเราจ่ายเงินออนไลน์หลังจากที่ชำระเงินแล้วก็คือจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลื่อนลงไปข้างล่างนะแล้วก็ไปต่อก็คือใบนี้เป็นใบเสร็จแล้วให้เราบันทึกเป็น PDF เอาไว้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาเจอหน้านี้ก็คือปุ่มอันแรกเนี่ยดาวน์โหลดเช็คลิสต์อันเนี้ยกดไปเลยเป็นเช็คลิสต์ประมาณสัก7หรือ8หน้าให้เราติ๊กแล้วก็ถ้ามีเอกสารอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากเช็คลิสต์ก็กรอกไปแล้วก็เป็นใบสมัครด้วยให้เราได้เซฟลงมาส่วนของการนัดหมายเก็บลายนิ้วมือก็ตรงนี้นะ provide documents and biometrics ต้องกดไปแล้วก็มันก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของ VFS แล้วก็ใบสมัครก็โหลดตรงนี้เลยดาวน์โหลดcopy of your application form ก็คือเราต้องเซฟ2อย่างเช็คลิสต์กับใบสมัครต่อไปแล้วก็จิ้มตรงนี้ไปเลยนะ provide documents and biometrics หลังจากนี้นะก็จะเป็นส่วนที่ออฟได้บันทึกมาเพราะว่ามันต้องมีการจ่ายเงินก่อนใช่ไหมถึงจะมาเจอหน้าตาแบบนี้นี่คือที่เพื่อนๆที่เคยไม่ให้ออฟทำแล้วก็ออฟได้บันทึกมาก็คือเราจะเจอหน้านี้ก่อนก็คือให้เลื่อนลงมาข้างล่างตรงเนี้ยต้องเลือกศูนย์รับยื่นวีซ่าใช่ไหมเลือกเอาอันนี้เลยอันเดียวเพราะอันอื่นก็คือจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มแล้วก็ standard visa เสร็จแล้วก็กด continue แล้วก็หน้าถัดมาก็จะเป็นให้นัดหมายแล้วนะเลื่อนลงมาตรงนี้ก็เป็นวันนัดซึ่งพอเราจิ้มไปปุ๊บถ้าเป็นสีดำมันก็คือไม่ว่างไงหรือนัดไม่ได้อะไรอย่างนี้ต้องเป็นประมาณนี้พอเราจิ้มไปปุ๊บก็จะมีข้างล่างนะเวลานัดหมายซึ่งต้องเป็นสแตนดาร์ดนะก็คือจะนัดได้ฟรีนะถ้าเกิดเป็นไอ้สีประมาณทางขวาเนี่ยนะก็คือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไงเนี่ยถ้าเอาตามวันที่พูดก็นี่เลย 3,400 เลยก็คือเราต้องเอาเป็นทางซ้ายนี้เท่านั้นเลือกเวลากันไปเลื่อนไปข้างล่างสุด continue แล้วก็อันนี้คือบริการเสริมก็จะมีเก็บพาสปอร์ตเอาไว้กับตัวในขณะที่ขอวีซ่าเพราะว่าการพิจารณาอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณระดับหนึ่งอาจจะประมาณเดือนนึงบวกลบฉะนั้นก็ถ้าใครจะไปขอที่อื่นต่ออย่างไปขอเชงเก้นหรืออะไรก็จะต้องเอาพาสปอร์ตไปใช้อาจจะต้องเลือกบริการนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดใครขอแต่ UK ก็ให้เขาเก็บไปเถอะตรงนี้ไม่ต้องจ่ายแล้วก็ตรงเนี้ยสำหรับใครที่ไม่ได้อัปโหลดเอกสารเองก็ต้องใช้บริการอันนี้คือ document scanning ก็จ่ายเพิ่มอีก550 บาทก็คือจะมีจ่ายหลังจากนี้แต่ถ้าเกิดใครอัปโหลดเอกสารเองตรงนี้ก็ไม่ต้องแล้วก็อื่นๆก็อันนี้สำหรับคนที่มารับพาสปอร์ตคืนเองก็ไม่ต้องถ้าเกิดใครที่ให้ส่งไปรษณีย์ไปก็อันนี้เลยเพิ่มก็ต้องกดแอดไปก็คือใครมีบริการเสริมไปก็เดี๋ยวจะไปจ่ายอีกรอบหนึ่งหน้านี้เขาก็สรุปมา
เราก็ทบทวนข้อมูลถูกต้องไหมวันนัดที่เราเลือกแล้วก็พวกบริการเสริมต่างๆมีอะไรเกินมาไหม ถ้าโอเคแล้วก็หน้าถัดไปก็คือจ่ายเงินอีกรอบหนึ่งก็คือจะเจอหน้านี้เลื่อนมาข้างล่างก็ continue ก็จะเป็นการชำระเงินหลังจากจ่ายไปอีกรอบหนึ่งแล้วคือถ้าเกิดใครไม่มีบริการเสริมเนี่ยก็คือจบนะได้ใบนัดมาเลยแล้วเขาก็จะมีที่อยู่ของศูนย์รับยื่นวีซ่าอยู่แล้วแต่ทีนี้พิเศษนิดนึง บางคนอาจจะเคยยื่นมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ทีนี้คือตั้งแต่18มีนาเป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะย้ายที่ไปที่พระราม9นี่อาคารเนี่ยถ้าเกิดใครมาหลังจากวันที่18มีนาคมก็คงจะมีบอกที่อยู่ตรงนี้เอาไว้อยู่แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ส่วนสุดท้ายทุกคนอย่าเพิ่งลืมว่าเราเพียงแค่กรอกใบสมัครและนัดหมายเท่านั้นแต่ส่วนสำคัญคือเอกสารพวกนี้อันนี้คือไฟล์ document checklist ซึ่งเราได้มาจากการโหลดตามที่ออฟได้บอกไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรกันบ้างที่แน่ๆคือพาสปอร์ตแหละที่เราใช้รวมถึงพาสปอร์ตเล่มเก่าด้วยที่เราเคยได้มีตราปั๊มที่เราไปประเทศต่างๆหรือถ้ามีวีซ่าแล้วก็เอกสารอื่นๆนะอย่างเช่นเอกสารเรื่องของการเงินของเราเองเอกสารการเงินก็อย่างเช่นบัญชีธนาคารนะซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่ากี่เดือนแต่ก็เอาย้อนหลัง3เดือนใบรับรองการเงินจากธนาคารหรือถ้ามีเอกสารการเงินอื่นอย่างเช่นพวกพอร์ตหุ้นกองทุนเงินฝากประจำอะไรอย่างนี้ซึ่งออมทรัพย์เนี่ยเราต้องส่งอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้ามีฝากประจำก็เพิ่มไปหรือว่าปันผลหรือว่าโฉนดที่ดินซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือถ้ามีทะเบียนรถยนต์หรือสัญญาเช่าแต่ว่าถ้าพวกหลายๆหน้านี้อาจจะเยอะไปนิดนึงต้องเอาที่สั้นๆแล้วก็ถัดมาก็หลักฐานการเงินอีกนั่นแหละแต่ว่ากรณีเยี่ยมเยียนถ้าเรามีสปอนเซอร์มีผู้เชิญคอยสนับสนุนพูดถึงเอกสารผู้เชิญก็จะมีจดหมายเชิญบัญชีธนาคารย้อนหลัง3เดือนของผู้เชิญเสริมเลยก็คือเอกสารการทำงานของผู้เชิญหรือทะเบียนบ้านหรืออื่นๆคือส่งให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ของผู้เชิญคือเน้นเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็เอกสารการทำงานจดหมายเชิญประมาณนี้ถัดมาอีกนั่นแหละเอกสารความสัมพันธ์กรณีวีซ่าเยี่ยมเยียนก็พวกอย่างเช่นรูปถ่ายคู่ตอนที่เขาแคปสกรีนที่เราคุยวิดีโอคอลกับเขาแคปมาให้เยอะที่สุดแล้วก็พวกรูปถ่ายด้วยแล้วก็หลักฐานทางการของผู้เชิญน่ะก็พวกพาสปอร์ตนั่นไงแล้วก็ถ้าเรามีอื่นๆก็อย่างเช่นบัตรประชาชนของผู้เชิญหรืออะไรก็ถ่ายส่งมาด้วยคือเอกสารผู้เชิญทั้งหมดเนี่ยสามารถถ่ายรูปชัดๆนะแล้วก็ส่งมาให้เราทางไลน์ทางอีเมลต่างๆได้เลยคือตรงนี้มันเหมือนว่าหลักฐานที่ผู้เชิญเนี่ยไม่เคยทำผิดกฎของทางตม. UK อะไรประมาณเนี้ยก็ปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน invitation เอกสารเชิญจากผู้เชิญก็คือจดหมายเชิญนั่นไงแล้วก็หลักฐานที่เขาได้รับอนุญาตให้อยู่ใน UK ก็คือพาสปอร์ตนั่นไงแล้วก็ที่เขาไม่ได้พูดถึงในนี้อาจจะเป็นเพราะว่าออฟเลือกเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนก็เลยไม่มีเช็คลิสต์โผล่มาก็คือสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวนะเยี่ยมเยียนไม่เกี่ยวพวกใบจองโรงแรมแผนการเดินทางตั๋วเครื่องบินซึ่งในนี้ไม่ได้บอกแต่ว่าก็แนะนำทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนก็ทำตั๋วเครื่องบินเป็นตั๋วเครื่องบินแบบจองเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นตั๋วจริงนะเพราะว่าถ้าวีซ่าไม่ผ่านเราก็เสียเงินเยอะเลยอ่ะใช่ไหมเอาแค่ตั๋วจองก็พอแล้วก็เอกสารอื่นๆที่เขาไม่ได้บอกทางด้านบนอันนี้เราเติมเองก็ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นรูปภาพหลักฐานต่างๆอย่างเช่นรูปภาพการทำงานของเราอันนี้คือถ่ายให้เห็นถึงกระบวนการทำงานหรือถ่ายกับป้ายหน้าบริษัทหรืออะไรก็ว่ากันไปคือเราต้องมีตัวเราอยู่ในรูปด้วยรูปภาพของครอบครัวก็คือสอดคล้องกับว่าเรามีเอกสารราชการอื่นๆที่เราส่งไปด้วยหรือไม่อย่างเช่นสูติบัตรของบุตรก็ถ้ามีตรงนั้นก็มีภาพครอบครัวด้วยก็ดีอันนี้ไม่ได้บังคับแล้วก็เอกสารความสัมพันธ์ก็พูดไปแล้วรูปภาพวิดีโอคอลหรือรูปถ่ายคู่กับผู้เชิญแล้วก็เอกสารการเชิญอันนี้พูดไปแล้วแล้วก็เอกสารส่วนตัวเพิ่มเติมอย่างเช่นจดหมายแนะนำตัวอันนี้จะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่แล้วก็ใบรับรองการทำงานเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พวกเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินอื่นๆตามตัวอย่างนี้ก็ทะเบียนบ้านหรือว่าโฉนดที่ดินถ้ามีแล้วก็ถ้าเกิดเคยได้วีซ่า UK มาก่อนหรือเคยได้วีซ่าอื่นๆอย่างเช่นเชงเก้นมาก่อนก็ใส่ไปด้วยหรือมีหลักฐานอื่นๆนอกจากนี้อีกก็เติมใส่ไปส่วนหน้านี้ก็คือก็ติ๊ก3ข้อนี้แต่ว่ายังไม่ต้องเซ็นชื่อนี่ไงเขาบอกไว้อยู่ตรงนี้ครับสุดท้ายถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ใน gonoguide.com/visa ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับมีคำถามก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลย